ยะไข่ตันนามามุยก็ซีใช่ลาเทชโรอะลำเร่มวยชงเดสีไกรเจสีไอลาลังไอมีง่ายดะและนี้มีทาชโรติงไกลังไอมีก็ยุโครก็นราชาตังนะมจิตงง่ายดะชโรติงไกแต่ก็ลาแต่ว่าสีไกรเจสีไอลำเพชมชาชกูสุนไอก็นาเรชิโกชโรไปไตเรยังก็ชโรคุณาก็ไตสีสราวาก็ซียาริมุนาสีทาสีก็ไปไม่ซาเรยังเชไตชโรติงไกนากชาก็ชิงกิมมชามคนไตนะไตสีสราลาก็ใช่ดะไตชโรนุมชาก็ไตสีสราลาวาก็ดูเรจังก็ညစ်နုပဲစီနော့စီယာရစ်စရိုင်ညစ်နုဂရိုင်းမကြည့်တော့ငွိုင်းဒါရှရောဖက်စီရာနာရဲမုံဒိုင်လာဝါကိုအင်ကျဲရိုင်နာရှက်ရှိဖက်ဆာဆောရှလွဲကိုဒိုင်ရှရောတင်ကိုင်နာကချာဝါကိုရှင်ကင်နုံခရန့်တကရောဒါနာชายชางกาอากรยอนวยซาสุญญังเชไดซีสราลาวามุงกนิงเจดีไรนะไดชโรนุมวาโซไอคูยาวลาเรยังก็ไดซีสราลาวามุงกนิงเจกโลนาเชစီယာနာคูยาวลาไซดายาวลาเรจังก็ไดซีสราลาวาเพเชไวมัดวาไซดาไวมัดวาเรยังเชลำก็ไดซีสราลาวาเพเชชโรนุมชาวาก็สุนัยละไงสายคูชาขนังโอละไปละคราเดคุมยูไงสายลำคูชาตุกติชาวากะมูนาเวสามัดวาไซดะกะจาวาเวสามัดวาเรจังเชไดลาวาก็มิทะก็สังไห้ดะพานาวามีชิเปละไปละคราเดมิวชุเนกุนงมิดก็สังไห้ละเรติมุงกนิงเจดีเรนะขนังว่าเรจังเชกะจาวามุงชีมีเทเทมเรนละไปละครากระเดมุงนิวไอเทมเรนขนังว่าเรจังเชคุณนักไอมีก็ไว้ช่างมัดไว้ดะคุณเดไว้ช่างมัดว่าเรจังก็คุณเดก็ว่าชโรติงไกว่าก็เลี้ยงที่งาเปมูดะไดดะมูดะไดเดเชไดลาวาก็ใครคริตมาใส่ดะใครคริตมาติ้งกนิงก็อินเจดีเรจังเชไดชโรนุมชาวาก็ไดซีสราลาวาเปสุนัยดะเยนูดูก็ราชาตังนะมจิตงง่ายเดมจ่อโนซีชมายารีอุนาไดลาวาเปซุนเรจังเชไดลาวามุงกะจาวาชาชีเจซีเอคูนาจูนีรานีดังยังครัดมัดนะมายายบ่สีลับนี่พุ่นนี่เปเชไดชโรดิงไกเปโจลุไซดะโจลุตะไดนอนะยังเชไดชโรดิงไกวาเชรานียงลุมตอนจิเลกาวไอดะรานียงลุมตอนจิเลกาวเรจังเชไดชโรเย็นนัวก็ซีสราลาวาเปใครจิจูดุมเรนะเชจาชิงเงยมีแต่อูมุนไอมีโจตะไดไดอูมุนโจตะไดชลวยก็ไดซีสราลาวาเปเทตัดไอดะอูมุนไดเพลำก็กะจีมีบีคุมชออยู่ยอไรติมงนาอันตาก็ดูไอชลวยก็ไม่ชออยู่นาเรชออยู่ไอชลวยก็ไดอูมุนเปงกาคูอยู่ยังนามาดูจันนี่อันตามชานีเพยะนังอูมุนนิวชิไอยังนาซอนเนี่ยไอชามูนาเรไรติมงอูมุนไดเปงกาก็นะไปกเลนะอยู่ดิยังก็มีนะรอเรนาไปมูนาเรยองูเทตัดไปดะแต่คูเทตัดเรชเลก็ชีก็กะจาวาชาแต่งคุณก็นะชีไกวาไซดะเลวาเรยังเชเทตัดไดเทมเรนชิมุไกรคริตนะเชก็จิบินโชอยู่ดะอินโชอยู่นะอินตาก็ดูเรชเลก็แต่ชโรยันนูเทตัดไดเทมเรนแต่อูมุนเปโชนะเชงกาคูจูตะแต่ชเลก็ชินามตุจันเทกะชานิยองว่ามชานเนี่ยนะเชกุยกนูเดกุยนี่ไดตัวไอดะมุนะเชมีแต่ชโรยันนูก็โนเทตะไดดะนามตุจันนี่เพชาอูมุนโชนะอยู่เนชาโทติงบูยันนูวานี่ตุมตามชานี่เปมุโนซาอยู่ยองูเทตะเต็มโจเชชิโกติงบูนี่ก็ไปซาอยู่ไซดะting bu nda de pa sa yu re jang go shi go ting bu nda ko na dum dam sha ni pe pa sha nga ko dai u mun pe nga ko yu da re yang go dai ting bu nda na num ni yong go shim du jan de shi sha ni ba re do
的，来多的讲个是个个种赛的，个种那些个啷吧，白个来的有样个，白有的样个听不懂啥你些白来多的，现在讲个是个该个种不得的，刚眼大呢，都讲你个贵你些人啊。贵人话你些人啊，肯定这定啊，我人那是是咪脏啊样个，那讲个，但是你大个呢，请都讲你个啥你用个贵人就是，不是不呢，都没得看你，不空呢，มันมาได้的，但那些是个，但听不懂的呗，个人啊有的样个，心都讲你来，讲个心都讲你，米那贵的多，心都讲你，没得这些，听不懂的啥你这些是个，心都讲这呗，啊，什啥，但我们呗，个来有，个古有人啊，制度咁做，但听不懂的啥你这些，听不白的人啊，什啥人啊，没爱的，这个没那么下个吧，开单呢，毛米，呀那种，说你们请给么下白带路哎。请给么下你们带库么下jet pe ไม่อยู่ลำเพมวยน้ำชักบานี่แต่คูใครดันไหนเลยล่ะยองไปไกลจิจูบาไซ